หนูเดินอย่างนี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วเรียนอยู่ค่ะแล้วไปล้มที่โรงเรียนมันก็เป็นก้อนเนื้อข้างในแล้วมันปวดเขาก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งกระดูกก็ต้องตัดถ้าไม่ตัดอยู่ได้แค่3 เดือนเสียขาแล้วโดนว่าเยอะแยะค่ะแบบกระเทยแบบโป้กระเทยพิการกระเทยขาเดียวเกิดมาอย่างนี้มึงจะเกิดมาทำไมเสียชาติเกิดเจอหลายอย่างกระเทยอย่างหนูเจอหลายอย่างมากหนูนะคะเด็กชายชนสิทธิ์ศรีบูทรนะคะชื่อเล่นชื่อน้องฟิล์มอายุ14 ปีค่ะหนูเป็นคนเซ็นใบผ่าตัดให้เขาตัดเองมันก็เป็นก้อนเนื้อข้างในแล้วมันปวดแล้วหนูก็เดินแบบขาสูงข้างต่ำข้างเขาก็ตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งกระดูกส่งตัวไปรามาเพื่อเอาก้อนเนื้อไปดูก็เป็นก็ต้องตัดถ้าไม่ตัดอยู่ได้แค่3 เดือนหนูทำประกันชีวิตไว้แต่เขาบอกว่าไม่ได้เป็นอุบัติเหตุในโรงเรียนครูประจำชั้นหนูเดินเรื่องให้หนูก็แค่นั้นแหละค่ะเขาไม่ให้อะไรเลยคือไม่มีความยุติธรรมเลยหนูเดินอย่างนี้มาประมาณ 3-4 ปีแล้วค่อยๆเดินเกาะอะไรเข้าห้องน้ำมันก็ได้อยู่มีคนติดต่อมาช่วยใส่ขาเทียมค่ะคือใส่ไม่ได้เลยมันถ่วงมันหนักลำบากกว่าเดิมมากเลยคือหนูเหมือนเป็นแกะดำเจอหลายอย่างกระเทยอย่างหนูเจอหลายอย่างมากคำที่เขาด่าว่ากระเทยแบบโป้กระเทยพิการกระเทยขาเดียวเกิดมาอย่างนี้มึงจะเกิดมาทำไมเสียชาติเกิดถ้าเขาด่ามาหนูก็ด่ากลับเลยหนูก็ไม่ยอมให้เขาด่าหนูฝ่ายเดียวเราต้องปกป้องตัวเองอะอยากจะเป็นผู้หญิงพ่อเขามันรับไม่ได้คือโดนตีเลยครั้งหนึ่งอะเข็มขัดอันใหญ่อะขาดก็แย่สำหรับหนูอยู่กับแม่แค่คนเดียวค่ะพ่อแยกทางไปกับแม่ประมาณ3 ปีแล้วเขาแบบเขาหึงแม่ห่วงแม่แต่เขาก็แบบเมาเผาบ้านแล้วก็เผาเต็นท์เวลาเขาทะเลาะกันหนูก็เดินหนีไปที่อื่นเขาไม่อยากแบบนี้เขาทะเลาะกันหนูพูดจากใจเลยนะคะพี่แต่เขากลับมาดีกว่าเดิมก็อาจจะรับก็ได้ก็จะกราบเขาก็บอกเขาว่าคิดถึงอะไรประมาณนี้ครอบครัวเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวในใจหนูแล้วทั้งว่าหนูมันเป็นแบบลาดชันก็เดินจนเคยชินแล้วเดินขึ้นเดินลงเวลาฝนมาหนักๆก็กระแป่งค่ะก็เอามาแขวนตรงรูรั่วไว้นอนอยู่กิ่งสักแบบลมมันแรงอะแล้วมันหักคือสังกะสีหนูฉีกเลยอะเวลากู้ภัยจับงูมาปล่อยบนเขาคืนสู่ธรรมชาติแต่ลงบ้านคนหมดเลยค่ะฤดูร้อนมันร้อนจนทนไม่ไหวถ้าเปิดพัดลมมันก็เปลืองค่าไฟไปอีกมันเป็นหม้อชั่วคราวแล้วก็ทะเบียนบ้านชั่วคราวไงพี่มันก็เลยแพงบ้านหนู2,000 กว่าทุกงวดทุกวันนี้แม่กับพี่สาวหาก็ใช้ค่าไฟอย่างเดียวเลยถ้าตังค์หนูเองได้800มาจากเงินคนพิการก็จะให้แม่500หนูใช้300ไม่มีเงินเหลือเก็บค่ะการไม่มีเงินคือสิ่งที่เจ็บปวดของเรามากก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วไปสมัครงานที่ไหนใครเขาจะรับหนูนึกในใจนะเพราะมึงก็แบบไม่ได้ครบ32ก็ช่วยเหลือช่วยยายขายของรับของมาแพ็คแบบตุ๊กตาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยแต่เราก็ไม่มีทุนที่จะไปรับก็เลยไม่ได้รับมาชอบเล่นลิเกค่ะเพราะตากับยายเขาได้ปลูกฝังมาแล้วก็สอนมาพวกกลอนพวกอะไรก็จำเขาส่งเสียงกังวานหวานแววดาวจำลองมาแล้วแม่จ๋าขอบพระคุณนายนาที่กรุณาสอดส่องโอ้แม่ประมอห่อหมกอย่าลืมตลกดาวจำลองอยากจะทำอาชีพลิเกเนี่ยเป็นอาชีพหลักถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะอยู่แบบคณะดังๆแบบสอนรามหนูก็เป็น FC เขาอยู่ไม่อยากเห็นแม่ต้องมานั่งทำงานก็อยากจะช่วยตั้งบ้านให้เขาใหม่หนูเป็นคนที่แบบไม่เคยคิดสั้นเลยนะพี่ไม่เคยเลยไม่มีความท้อเลยไม่มีเรื่องเศร้าสำหรับหนูเลยอ่ะเพราะเราไม่ได้มีชีวิตแค่นี้เผื่อวันข้างหน้ามันจะดีกว่านี้ก็ได้